แลห่วงใยใส่ใจสุขภาพด้วยเซรามิกอย่างดีเลยอันนี้คือกาแฟจากร้านเลยแก้วปกติร้านชื่อดังร้านหนึ่งเลยจะทานแบบใช้หลอดก็เสียบหลอดลงไปตรงนี้ก็จะโผล่มาประมาณนี้หลอดมาตรฐานของเขานะบางร้านเอาแก้วไปนี่เขาลดราคาให้5 บาทหรือจะดื่มจากตรงนี้เลยก็แล้วแต่สะดวกนะครับเมื่อคลิปก่อนหน้านี้หลังจากที่รีวิวกระบอกเก็บความเย็นความร้อนของซีดาก้านี่นะครับได้รับการตอบรับที่สูงมากดูยอดออเดอร์จากเรคคอร์ดหลังบ้านเนี่ยสูงที่สุดเลยค่อนข้างจะเป็นประวัติการเลยนะเปียกอยู่ขออภัยเพราะว่าผมใช้จริงอยู่นะครับข้างในเป็นเซรามิกอย่างดีเลยอันนี้ขนาด1 ลิตรแล้วผมใช้อยู่เองวันนี้ทางซีดาก้าก็ส่งใบนี้มาให้ผมอีกเปิดให้ดูก่อนเลยครับจะได้ไม่เสียเวลากล่องเข้ามาสวยงามแล้วก็มีเอกสารรับรองควบคุมการผลิตอะไรต่างๆเข้ามาเรียบร้อยนะครับวัสดุดีมากตัวนี้เขามีหลายสีเดี๋ยวผมขึ้นสีไว้ให้ใน Official Store ของทางซีดาก้าใน Shopee เนี่ยขนาด420 ml ที่ผมเลือกมาเนี่ยเป็นสีเงินเปิดมาในนี้จะมีซิลิก้าเจลกินไม่ได้นะเอกสารเกี่ยวกับ QC ล็อตการผลิตอะไรของเขาฝาโพลิเมอร์อย่างดีแล้วก็มีซีนตรงซีนนี่เอาตรงที่ออกก่อนนะถ้าไม่เอาออกเดี๋ยวมันไม่กันน้ำนะนี่เขาป้องกันซิลิโคนมันจะเสื่อมจะเสียนะเอาออกมาล้างทำความสะอาดได้ผมลืมบอกไปท่านที่ซื้อเวอร์ชั่นที่มีหลอดอย่างเงี้ยเขามีแปรงล้างหลอดกับแปรงล้างแก้วเนี่ยขายด้วยฮะไม่แพงนะต้องซื้อไว้นะเพราะว่าไม่งั้นล้างแก้วสะอาดแล้วตลอดเนี่ยนานเข้าก็ต้องล้างเหมือนกันมาต่อเรื่องนี้เขาออกแบบมาเน้นเป็นกาแฟร้อนกาแฟเย็นอะไรพวกนี้นะ420 ml เนี่ยสำหรับการทานปกติได้เลยวัสดุหนาข้างนอกเนี่ยเป็นสแตนเลส304ข้างในเป็นสแตนเลส316L ซึ่งเป็นฟู้ดเกรดที่คุณภาพสูงเกือบจะที่สุดของโลกแล้วล่ะมันเกินพอสำหรับการใช้งานในการบริโภคทั่วๆไปละข้างล่างเขาจะเขียนว่า S31603 นะก็คืออันเดียวกับ 316L นั่นแหละพวกนี้ก็เป็นโพลีพ็อปปิลีนเป็นฟู้ดเกรดเหมือนกันแล้วก็เคลือบด้วยเซรามิกอีกทีนึงนะเป็น 316L แล้วยังเคลือบด้วยเซรามิกอีกทีนึงปลอดภัยยิ่งขึ้นสำหรับท่านที่ไม่ค่อยชอบกลิ่นจากโลหะบางท่านจะรู้สึกนะแต่ว่าบางท่านที่ไม่ได้รู้สึกอะไรก็จะไม่ได้คิดอะไรตรงนี้ก็ใช้เป็นสแตนเลสก็ได้ก็แล้วแต่อันนี้เขาจะเคลือบเซรามิกมาอีกชั้นหนึ่งสบายใจได้เลยเซรามิกนี่เป็นวิวัฒนาการที่ต่อเนื่องมาเป็น1,000 ปีแล้วฮะพัฒนาต่อมาตลอดเอามาทำอะไรต่ออะไรตั้งแต่ในครัวยันยานอวกาศยันหัวลบนิวเคลียร์เลยเคลือบมาอีกชั้นหนึ่งแล้วก็หนาฮะหนากว่าบางยี่ห้อที่เราเจอกันแบบขายถูกๆแข่งตัดราคากันนะพวกนั้นนะตัวนี้Copyrightซีดาก้ามีลิขสิทธิ์มีสิทธิบัตรอะไรชัดเจนเลยตัวนี้ทำมาเป็นร่องเพื่อให้เราจับง่ายเพราะว่าขนาดไดมิเตอร์ค่อนข้างจะโตนิดนึงถ้าเผื่อเราจับไม่ถนัดแต่บางทีหลุดมือถ้าเป็นกาแฟร้อนเนี่ยอันตรายเหมือนกันเดี๋ยวลองดูเส้นผ่าศูนย์กลางเขานะส่วนที่กว้างที่สุดบริเวณปากกระบอกเลย82.6 มม.บริเวณข้างล่างฐานที่ตั้งเนี่ยตั้งกับพื้นเนี่ยนะ46.1 ตรงนี้จะเป็นยางซิลิโคนอย่างดีเลยแล้วก็มีโลโก้ของซีดาก้าติดมาตรงนี้เรียบร้อยเป็นของแท้แน่นอนครับไม่ลื่นที่ขนาดบนพื้นที่มันลื่นๆอย่างเงี้ยยังไม่ลื่นเลยวางแล้วหนึบมากเลยก็ใส่กาแฟขนาดเครื่องดื่มกาแฟเย็นแก้วเล็กอะไรพวกนี้ไซส์นี้ใส่ได้นะรองรับใช้ได้เลยแล้วก็เรื่องของลิกพรูฟกันหกกันรั่วนี่ก็แน่นอนครับเขา 100% อยู่แล้วถ้าเป็นซีดาก้าเนี่ยไม่ว่าจะทางด้านนี้ก็ไม่หกทางด้านนี้ก็ไม่หกใส่กาแฟไปแล้วเนี่ยความไว้อย่างนี้ไม่รั่วไม่ไหลไม่ซึมอันนี้คือน้ำที่มันล้างไว้เมื่อกี้นี่นะครับล้างแก้วไว้ข้างในนี่เป็นกาแฟแล้วไอ้ตรงนี้ก็ไม่หลุดง่ายนะถ้าหล่นลงไปกระแทกอะไรแค่โดยบังเอิญอะไรเนี่ยเขาจะเสมอกับตรงนี้โอกาสที่จะไปโดนอะไรหลุดเองค่อนข้างยากนอกจากเราเจตนาที่จะดันเบาๆแบบนี้ก็หลุดนะครับมือซ้ายมือขวาก็สะดวกครับไม่ต้องออกแรงอะไรมากก็ดื่มได้เลยตัวนี้เป็นซิลิโคนฟู้ดเกรดเหมือนกันทุกจุดก็จะเป็นฟู้ดเกรดหมดส่วนที่เป็นพลาสติกเนี่ยนะครับก็ใช้งานได้อย่างมั่นใจปลอดภัยต่อสุขภาพและที่สำคัญที่สุดที่ชอบที่สุดคือเซรามิกเนี่ยมันล้างง่ายกว่าสแตนเลสมากมายหลายเท่าเลยน่าใช้มากแล้วขนาดพอเหมาะกำลังดีไม่ต้องไปแบกน้ำหนักส่วนเกินให้มันเกิดทะเกะกะ420 ml สำหรับตัวนี้ใช้ได้ท่านคิดว่าในชีวิตประจำวันนั้นใช้มากกว่า420ก็ลองดูมีหลายขนาดให้เลือกเรียกว่าซอยย่อยยิบเลยตั้งแต่จนถึง
1,100 ซีซีเลยรู้สึกเท่าที่เห็นนะจะใหญ่ขนาดนั้นเลยดูจาก Official Store ก็จะได้ของที่คุณภาพแน่นอนกว่าราคาดีกว่าแล้วก็มีหลายแบบหลายสีหลายความจุให้เลือกด้วยนะดูลักษณะของการใช้งานการเปิดดื่มอะไรพวกนี้มากกว่าว่าเราถนัดไหมยังไงนะครับตัวเนี้ยถ้าเราขับรถอยู่นั่งรถอยู่ก็แค่นี้ก็กินได้ละก็ขอบคุณซีดาก้าที่ส่งของดีๆมาให้นำเสนอให้ชมกันนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ